สบายดีทุกคนวันนี้คลิปนี้ก็อยู่ที่ด่านวังเตาเนาะถ้าหับลูกค้ามาได้ไทยคาราวานสิไปเที่ยวปากซองอัตตปือสารวันลูกค้ามาแล้วมาฮอดแล้วคาราวานเธอนี่ก็มีจำนวนทั้งเบิดรถเฉพาะลูกค้าหัน8 คันตอนนี้เขาก็มาฮอดตาดเมืองแล้วก่อนเขาสิลงน้ำตุ๊กตาเขาก็ต้องไปแวะกินข้าวก่อนถ่ายไปเลยเหรอครับมื้อนี้เคนนี่ก็ตื่นตั้งแต่ตอน5:30เนาะแต่ว่าเคนนี่ก็ไปหับแขกอยู่ด่านสัวสิเคลียร์เอกสารสัวสิแล้วเฮ็ดเอกสารทั้งรถทั้งคนสัวสิแล้วก็เดินทางมากินข้าวอยู่ที่ตาดเมืองมาฮอดตาดเมืองก็12:30อยากไปเบิ่งว่าอาหารสิเป็นอย่างไรเป็นยังไงบ้างคะพี่ๆมาถึงแล้วก็ทานเลยไม่รอกันเลยเสียบท่าทางจะหิวใจเย็นๆค่อยๆทานค่ะยังมีอาหารยังไม่ครบนะคะไม่ครบหรอมันอร่อยสั่งไปเสร็จได้ไหมคะนี่เดี๋ยวเราจะกินนะคะเจ้าอย่างไร Mr. Mark can you eat love food กินบานาน่า I will order for fresh egg for you okay ไข่เจียวเหรอไข่เจียวนะไข่เจียวแกได้โอเคลาบเป็ดมาเพิ่มแล้วค่ะเอาลงนี่ก่อนนะคะลาบเป็ดค่ะลาบเป็ดใช่ค่ะลาบอันนี้คั่วผักรวมอันนี้แกงหน่อไม้มาตัดเนืองต้องกินแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้อันนี้ก็ปิ้งไก่อันนี้ตำมักลุงลูกสว่างผู้เจ้าบอกตำมังสว่างแกงสว่างเนาะคุณหมอลองชิมเป็นไงเฮ้ยพี่ชัยเททิ้งหรือเปล่าเนี่ยรสชาติเป็นไงบ้างคุณหมอก็พูดสำลักเลยนะพี่วุฒิหยิบไปแล้วนึงแล้วอันนี้โอเคเดี๋ยวแค่นี้จะพาลงไปเบิ่งน้ำตกวัดสีงามสักหน่อยโอเคตามไปเลยวันละกับป้ายเป็นตาหน้าสุดเลย
เราละเวงามแท้เต็มตัวงามจ้ะขอบใจแล้วอันนี้ส้นเท้าเนี่ยอันเดียวอันนี้ส้นเท้าเนี่ยอันเดียวยุจับภาษาพอดีกว่าว้าวแข่งอัตตปือแข่งอัตตปือ อัตตปือ เอาครูดีใจคือกันเบอร์เลยเนาะลูกยูเบียงเบียงเรามาเที่ยวน้ำตกเลยแหละเห็นพวกมันเป็นแนงโตกันงามหลายแล้วลูกสิลงไปเบิ่งน้ำตกกันเด้องามแล้ว กดอยู่เมื่อกี้งามหลายผู้สาวงามเด้อผู้สาวงามส่วนผู้สาวส่วนเผาสร้างภาพอยู่ โอเคฮัลโหล wonderful beautiful Mr. Mark โดนจ้าโอเคตัวนี้ก็เป็นทางลงน้ำตกเบิ่งดูไม่หักแล้วปวดตันแต่ว่าข้าเจ้าที่แบบอันรักษาแบบธรรมชาตินะเราจะต้องไปเลยแบบติดเลือดไฟแล้วใส่ขามามื้อนั้นโอ้น้ำหมอกละลายมื้อนั้น วันนี้พอดีเนาะวันนี้เนาะ เออ มาถ้าบอกลายก็ต้องเป็นจะไปประทานในฮอต น้ำตกตากเรือ น้ำหนักหลังนี่ อันนี้น้ำมันลดมาเลย เอาเลย ตอนนี้ทำโมฮอดจุดที่2ก่อนที่ว่าเป็นตาเนี่ยเราทำเป็นตาที่เลยมาบอก วันนี้เขาก็ต้องกลับฮัลโหล ฮัลโหล ลงมาแล้วก็ต้องขึ้นไประยะทางมันก็บ่ไกลแต่ว่ามันขึ้นภูมันก็ว่าเป็นเมื่อยๆอันนี้เป็นทางขึ้น
ขึ้นนะจ๊ะระยะทางก็บ่ได้ไกลแต่ว่ามันขึ้นภูมันก็คือเป็นเมื่อยโอ๊ยนั่นแหละพี่พนมไปยืนตรงที่สะพานน่ะย่างตรงที่สะพานนั่นแหละแล้วก็ถ่ายเหมือนเดินแฟชั่นอะแฟชั่นโชว์แฟชั่นวีคอะเดินดูสิอันนี้เป็นครัวสีบาสียางไปบอลแคมปิ้งเด้อทางหน้าก็จะมีบอลแคมปิ้งนำแคมปิ้งปิ้งปูปิ้งปลาตอนนี้เขาก็ขึ้นมาแล้วเขาก็กำลังจะเดินทางไปต่อที่ปากซองมิสติกเมลเทนแต่ว่าระหว่างทางเขาก็ต้องไปหานกาแฟก่อน